ชื่อเสียงของพระราชวังต้องห้ามในกรุงปักกิ่งของประเทศจีนนั้นเป็นที่เรื่องลือในเรื่องของความยิ่งใหญ่อลังการแต่ก่อนหน้านั้นหลายร้อยปีในสมัยราชวงศ์ถังหนึ่งในยุคทองของประวัติศาสตร์ที่นครฉางอันเมืองหลวงนั้นมีการสร้างต้าหมิงกงหรือพระราชวังต้าหมิงที่มีขนาดใหญ่กว่าวังต้องห้ามถึง4 เท่าครึ่งทั้งยังเป็นต้นแบบของสถาปัตยกรรมและการวางผังเมืองที่ญี่ปุ่นและเกาหลีนำไปใช้ในเวลาต่อมาอับดุลไททูบจะพาไปเจาะลึกต้าหมิงกงที่สุดของพระราชวังแห่งราชวงศ์ถังกันครับโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Quality Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ quality.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับพระราชวังต้าหมิงตั้งอยู่ใจกลางนครฉางอันหรือเมืองซีอานในมณฑลซานซีในปัจจุบันเคยเป็นหมู่พระราชวังที่ยิ่งใหญ่และอลังการที่สุดแห่งหนึ่งในโลกเมื่อกว่า 1,000 ปีก่อนในยุคที่จีนเป็นดินแดนที่ทรงอิทธิพลมั่งคั่งด้านการค้าที่สำคัญของโลกในสมัยราชวงศ์ถังคือในช่วงค.ศ. 618 ถึง 907 รวม 289 ปีพระราชวังแห่งนี้ถือเป็นจุดสูงสุดของศิลปะสถาปัตยกรรมจีนโบราณและเป็นสัญลักษณ์แห่งความรุ่งเรืองของราชวงศ์ถังซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นราชวงศ์ที่ร่ำรวยทางการค้าและวัฒนธรรมที่สุดในประวัติศาสตร์จีนมีฮ่องเต้เคยประทับอยู่ที่นี่ถึง16 พระองค์ที่นี่เดิมมีชื่อว่าพระราชวังยงอันเริ่มต้นก่อสร้างในปีค.ศ. 635 โดยจักรพรรดิถังไทจงมีพระราชประสงค์จะสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ประทับของจักรพรรดิถังเกาจูผู้เป็นพระบิดาปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ถังที่สละราชสมบัติแต่ว่าก่อนที่การก่อสร้างจะแล้วเสร็จจักรพรรดิทั้งสองแห่งราชวงศ์ถังก็เสด็จสวรรคตเสียก่อนต้าถังกงมีพื้นที่รวมประมาณ 2,187 ไร่หรือ 3.5 ตารางกิโลเมตรใหญ่กว่าพระราชวังต้องห้ามในปักกิ่งถึงกว่า 4 เท่าตัวและใหญ่กว่าพระราชวังแวร์ซายน์ของฝรั่งเศสถึง 51 เท่าพระราชวังต้าถังมีประตูใหญ่ถึง 11 บานและถนนด้านหน้าประตูหลักมีความกว้างถึง 176 เมตรถือเป็นถนนที่กว้างที่สุดในโลกโครงสร้างส่วนใหญ่ของพระราชวังทำจากไม้ซึ่งในขณะนั้นเทคนิคสถาปัตยกรรมไม้ของจีนมีความก้าวหน้าอย่างมากตัวอย่างเช่นการใช้โตกงหรือชุดค้ำยันไม้แบบเข้าลิ่มขนาดใหญ่เพื่อรองรับน้ำหนักของหลังคาและชายคาที่ยื่นยาวออกมาทำให้สามารถครอบคลุมพื้นที่ใช้สอยได้กว้างขวางขึ้นโดยพระตำหนักที่ใหญ่ที่สุดมีพื้นที่รวม 2,470 ตารางเมตรใหญ่กว่าพระที่นั่งไท่เหอเตี้ยนอาคารที่ใหญ่ที่สุดในพระราชวังต้องห้ามในกรุงปักกิ่งที่สร้างขึ้นภายหลังเกือบ780 ปีแต่น่าเสียดายที่เกิดกบฏในช่วงปลายราชวงศ์ถังตัวพระราชวังถูกทำลายลงมีการเผาและรื้อถอนโครงสร้างวัสดุไปสร้างเมืองหลวงแห่งใหม่ทำให้ความยิ่งใหญ่แห่งอดีตต้องสูญสลายไปในสมัยราชวงศ์ถังยุคทองของประวัติศาสตร์จีนมีบุคคลสำคัญที่โดดเด่นมากมายนอกจากจักรพรรดิถังไทจงจักรพรรดิผู้ปรีชาสามารถสร้างพระราชวังต้าหมิงและวางรากฐานของประเทศแล้วอูเจ๋อเทียนหรือบูเช็กเทียนสนมในปลายรัชสมัยของพระองค์ที่ในเวลาต่อมาได้ไต่เต้าขึ้นเป็นจักรพรรดินีหญิงเพียงหนึ่งเดียวในประวัติศาสตร์จีนซึ่งพยายามเปลี่ยนชื่อพระราชวังเป็นพระราชวังเผิงไหลและสถาปนาราชวงศ์โจวขึ้นมาในช่วงสั้นๆที่พระนางปกครองจีนราว 15 ปีราชวงศ์ถังยังเป็นห่วงเวลาที่เสวียนจังหรือพระถังซัมจั๋งเดินทางไปยังชมพูทวีปแหล่งกำเนิดของพระพุทธศาสนาเพื่อศึกษาพระธรรมนานกว่า 10 ปีแล้วจึงอัญเชิญพระไตรปิฎกจากพระพุทธรูปกลับมายังฉางอันและอยู่ในพระราชูปถัมภ์ของจักรพรรดิถังไทจงอีกด้วยนอกจากนี้ยังมีสนมเอกหยางกุ้ยเฟยผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็น1 ใน 4สุดยอดหญิงงามของจีนโบราณและทำให้พระเจ้าเสวียนจงจักรพรรดิลำดับที่ 6 ของราชวงศ์ถังนักปกครองอันเก่งกาจต้องพ่ายแพ้ให้กับเสน่ห์ของนางสนมทำให้บ้านเมืองเสื่อมถอยลงราชวงศ์ถังยังเป็นยุคทองแห่งศิลปะและกวีที่เต็มไปด้วยจิตรกรและกวีผู้แต่งบทกลอนมากฝีมือหลายคนอาทิหลี่ไป
กวีเอกผู้ยิ่งใหญ่เซียนกวีผู้เฉลียวฉลาดโดดเด่นด้วยการใช้จินตนาการและอู่เต้าจือเทพแห่งการวาดภาพทิวทัศน์และภาพบุคคลได้อย่างเป็นธรรมชาติมีชีวิตชีวาคิโรคุอาดาชินักวิชาการชาวญี่ปุ่นที่ได้รับเชิญให้มาสอนที่มหาวิทยาลัยในมณฑลซานซีในเดือนมกราคมปี 1906 ถือเป็นผู้บุกเบิกการศึกษาโบราณสถานในเมืองซีอานเป็นคนแรกเขาใช้เวลาว่างจากงานประจำออกสำรวจโบราณสถานในเมืองซีอานและถ่ายภาพเอาไว้จำนวนมากทั้งวัดเต๋าวัดพุทธศิลาจารึกโบราณรวมไปถึงเศษซากของพระราชวังต้าหมิงจากนั้นได้ศึกษาค้นคว้าร่วมกับนักประวัติศาสตร์ตีพิมพ์หนังสือฉางอัน Historical Relics ในปี 1933 ว่าด้วยการศึกษาโบราณสถานทางประวัติศาสตร์ในเมืองฉางอันนับเป็นการบันทึกภาพโบราณสถานและพระราชวังต้าหมิงที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยมีผู้บันทึกมาซึ่งเป็นรากฐานสำคัญสำหรับการศึกษาต้าหมิงกงในเวลาต่อมาการศึกษางานด้านโบราณคดีในพระราชวังต้าหมิงเพิ่งจะเริ่มต้นอย่างเป็นระบบหลังจากการก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนในปี 1949 หรือกว่า 70 ปีมานี้เองที่นักโบราณคดีเพิ่งจะเริ่มกำหนดขอบเขตพื้นที่และจัดทำแผนที่แบบแปลนอาคารต่างๆในพระราชวังขุดค้นบริเวณท้องพระโรงหลักของราชวังก่อนจะนำมาสู่การอนุรักษ์และคุ้มครองโบราณสถานอย่างจริงจังปี 2006 ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 11 ในส่วนของการพัฒนาวัฒนธรรมได้กำหนดให้การอนุรักษ์และการบูรณะพระราชวังต้าหมิงเป็นโครงการสำคัญระดับชาติมีการเปิดตัวโครงการอุทยานมรดกแห่งชาติพระราชวังต้าหมิงอย่างเป็นทางการครอบคลุมพื้นที่ 19.16 ตารางกิโลเมตรและเน้นไปที่พื้นที่แกนกลาง 3.2 ตารางกิโลเมตรที่มีทั้งการคุ้มครองโบราณสถานควบคู่ไปกับการพัฒนาเมืองเพื่อยกระดับสภาพแวดล้อมโดยรอบและปรับปรุงคุณภาพชีวิตของชุมชนและเปิดให้สาธารณชนเข้าชมได้ในปี 2010 แบ่งพื้นที่ภายในออกเป็น 3 ส่วนโดยมีถนนหลัก 1 เส้นเชื่อม 3 พื้นที่หลักเข้าด้วยกันจากประตูตานเฟิงทางด้านทิศใต้ที่สร้างขึ้นมาใหม่ผ่านสวนด้านหน้าสู่โรงหนังที่เล่าเรื่องราวประวัติความเป็นมาของสถานที่ในอดีตผ่านไปสู่บริเวณที่เคยเป็นท้องพระโรงต่างๆจัดเป็นพิพิธภัณฑ์แสดงโบราณวัตถุที่ถูกค้นพบพร้อมจำลองบรรยากาศของนครฉางอันในสมัยราชวงศ์ซุยและราชวงศ์ถังส่วนด้านหลังเป็นสระน้ำที่ขุดด้วยฝีมือแรงงานมนุษย์พร้อมเมืองจำลองราชสำนักในสมัยโบราณพระราชวังต้าหมิงแห่งนครฉางอันยังถือเป็นต้นแบบของสถาปัตยกรรมและการวางผังเมืองที่ส่งอิทธิพลไปยังญี่ปุ่นและเกาหลีทั้งการจัดวางอาคารตามแนวทิศใต้ไปยังทิศเหนือการมีถนนหลักตรงกลางตลอดจนความสูงของอาคารและรูปทรงหลังคาที่ปรากฏให้เห็นในพระราชวังเฮโจในเมืองนาราและพระราชวังเฮอันในเมืองเกียวโตของญี่ปุ่นตลอดจนเมืองคยองจูเมืองหลวงของอาณาจักรชินลาของเกาหลีห่างออกไปจากอุทยานมรดกแห่งชาติพระราชวังต้าหมิงราว 10 กิโลเมตรทางการจีนยังได้สร้างถนนคนเดินต้าถังที่จำลองเอาสถาปัตยกรรมและภาพชีวิตความเป็นอยู่วัฒนธรรมอาหารการกินและกิจกรรมบันเทิงในสมัยราชวงศ์ฮั่นในรูปแบบต่างๆที่นี่เป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์มรดกแห่งชาติปัจจุบันถนนที่มีความยาวเพียงประมาณ1 กิโลเมตรนี้กลายเป็นถนนที่เต็มไปด้วยสีสันในยามค่ำคืนที่ผู้คนตลอดจนนักท่องเที่ยวจะออกมาเดินเล่นเที่ยวชมบรรยากาศพร้อมกับแต่งกายชุดโบราณโดยเฉพาะชุดที่อ้างอิงมาจากพระนางหยางกุ้ยเฟยเพื่อย้อนเวลากลับไปที่ยุคราชวงศ์ถังอย่างรุ่งเรืองใกล้ๆกันยังเป็นที่ตั้งของเจดีย์ห่านป่าใหญ่สัญลักษณ์สำคัญแห่งความรุ่งเรืองทางพุทธศาสนาแห่งราชวงศ์ถังภายในเดิมใช้เก็บรักษาพระไตรปิฎกที่ได้อัญเชิญมาจากประเทศอินเดียพร้อมด้วยการสร้างอนุสาวรีย์ของพระถังซัมจั๋งขนาดใหญ่ด้านหน้าให้ได้สักการะกันอีกด้วยฉางอันซึ่งมีความหมายว่าสันติภาพอันยาวนานเป็นเมืองหลวงโบราณของจีนและต้นกำเนิดอารยธรรมจีนมานานกว่า 3,000 ปีเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางสายไหมเคยเป็นราชธานีของราชวงศ์โบราณต่างๆก่อนจะมาเปลี่ยนชื่อเป็นซีอานในสมัยราชวงศ์หมิงที่ย้ายศูนย์กลางไปอยู่ที่ปักกิ่งฉางอันจึงถูกลดบทบาทลงกลายเป็นซีอานหรือเมืองแห่งความสงบสุขอันยั่งยืนทางทิศตะวันตกและราชวงศ์หมิงยังสร้างกำแพงเมืองซีอานขึ้นมาโดยมีความยาว 14 กิโลเมตรสูงเกือบ 12 เมตรล้อมรอบตัวเมืองด้านในเพื่อป้องกันการรุกรานของมองโกเมื่อกว่า 600 ปีก่อน
แม้จะไม่ใหญ่หรือยาวเท่ากับกำแพงเมืองจีนแต่กำแพงเมืองซีอานเป็นกำแพงเมืองโบราณที่ได้รับการอนุรักษ์ให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของจีนซีอานยังเป็นที่ตั้งสุสานจินซีฮ่องเต้จักรพรรดิผู้รวบรวมแผ่นดินจีนให้เป็นหนึ่งเดียวด้วยทำเลที่อยู่ใกล้กับเมืองเสียนหยางซึ่งเป็นเมืองหลวงโดยตัวสุสานเพิ่งจะมีการค้นพบเมื่อปี 1974 และการขุดค้นยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องยังไม่สามารถเข้าถึงหลุมฝังศพขององค์จักรพรรดิได้เพียงแค่พบกองทัพทหารดินเผาและโบราณวัตถุจำนวนมากนอกจากนี้ซีอานยังเป็นที่ตั้งของพระราชวังเว่ยหยางแห่งราชวงศ์ฮั่นที่ใช้เมืองนี้ฉางอันเป็นราชธานีเช่นกันแต่เก่าแก่กว่าราชวงศ์ถังโดยพระราชวังเว่ยหยางสร้างขึ้นโดยจักรพรรดิฮั่นเกาจูแห่งราชวงศ์ฮั่นตะวันตกตั้งแต่เมื่อราว200 ปีก่อนคริสตกาลแม้ปัจจุบันจะเหลือเพียงเศษซากแต่ในอดีตถือเป็นพระราชวังที่ใหญ่ที่สุดในโลกใหญ่กว่าพระราชวังต้าหมิงราว 1.5 เท่า